เป่ายิงชูชูชุบชูชูชุบยอมให้หรือไม่ยอมคุณยอมผมเหรอยอมที่เคยบอกว่าเป็นลูกรักครูภาษาไทยเนี่ยของแม่ชอบส่งไปแข่งแน่นอนชอบสุดอาจจะเป็นน้ำพริกน้ำปูน้ำปูอ๋อน้ำปิ้งกินฮะคำว่าเลิฟสะกดให้ฟังหน่อย L O V E ได้โอเคผมสอนให้ไหมสวัสดีครับอยู่กับต๋องนะครับกับรายการพอดแคสต์รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกจังหวะชีวิตของแขกรับเชิญแต่ละคนครับวันนี้นะครับผมได้แขกรับเชิญ2หนุ่มที่บอกเลยว่าตอนนี้ดังมากๆและเป็นกระแสแรงมากๆครับเราจะพาไปดูว่าจังหวะชีวิตหรือเรื่องราวลึกๆของเขามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต๋องเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ เพราะว่าเขาเป็น2คนที่แบบตอนนี้ดังมากๆโอ้ยและไม่คิดว่าจะได้คิวด้วยไม่เลยตอนทีมงานว่าเนี่ยพี่ต๋องวันนี้เราต้องแบบมีสัมภาษณ์เก่งน้ำปิงแบบว่าจริงปะนี่จริงปะนี่เขามีคิวจริงปะนี่โอ้มีให้อยู่แล้วก่อนอื่นต้องแบบขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณที่แบบซีรีส์เรื่องเข็มจิราต้องรอดครับโด่งดังมากไม่ใช่แค่ในเมืองไทยแต่ทั้งโลกเลยพี่เห็นแบบมันขึ้นเทรนด์ทั่วโลกเลยถูกไหมขอบคุณครับขึ้นที่ดาวยูเรนัสด้วยครับใช่ไหมพี่ก็แบบพูโตก็ขึ้นเทรนด์นะใช่ปิงพี่ก็ติดต่อเพื่อนพี่ที่อยู่นั่นเลยพี่บอกเอ้ยเนี่ยได้ดูหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเขาแบบไม่มีตาแต่เขาก็ใช้กระแสจิตในการดูเขาแล้วก็แฮปปี้มากเปิดมาบอกรายการนี้เป็นรายการดีฟทอล์กไหนได้หลายแบบไงอ๋อได้หลายแบบได้ใช่ไหมดีฟทอล์กใช่ไหมปิงใช่พี่กับเพื่อนพี่ทุกที่แม่แบบแล้วเขาดูยังไงต่อหมายถึงว่ากระแสจิตเลยกระแสจิตเขาเข้าถึงมากแล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาพ่อครูน้องเข็มที่แท้จริงเขาฟังแบบเขากระแสจิตเขารับรู้ถึงแบบการมีอยู่ภาพรวมเนาะใช่แล้วเขาสุขว่าคือเขาที่ภาพรวมเขา Amazing เพราะว่าที่ดาวที่เขาอยู่เขาไม่มีเรื่องผีไงไม่ให้มีใครห้ามใครใช่ไหมไม่ห้ามด้วยไม่เบรกกลับมาวันนี้เราจะอยากรู้ว่าในช่วงชีวิตของวัยเด็กกับในช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าโหมันทำให้เราแบบเปลี่ยนจากเราคนเดิมเป็นคนใหม่เลยอย่างเงี้ยเริ่มจากใครก่อนก็ได้ครับน้ำปิงก่อนละกันเก่งละกันครับเก่งเริ่มมาหลายครั้งละอาจจะต้องเป็นน้ำปิงก่อนงั้นพี่ Universal กติกาครับเป่ายิงฉุบเป่ายิงชูชุบชูชุบชูชุบหันแม้เห็นไหมน้ำปิงก่อนหันกอหันกออย่ามิ่งใส่กันนะครับไม่มิ่งครับไม่มิ่งเก่งก่อนก็ได้โอเคครับเริ่มจากตอนเอาเท่าที่จำความได้แล้วกันเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเก่งเนี่ยทำร้านแบบขายของชำพวกแบบท่อพวกแป๊บพวกแบบกาวพวกยางรถทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์รถมอไซค์ใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอู่ครับใช่อู่อยู่ในเมืองอะไรแบบนี้แล้วก็ลาไม่ใช่คนละอู่แล้วมันจะดีทอล์กยังไงที่บ้านมีอู่มันขึ้นไปในหัวเสียงในหัวมันดังอ่ะอู่รถยนต์ใช่ฮะแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะพ่อกับแม่พักไปก็คือเซ้งกิจการแล้วก็มาอยู่ที่บ้านมาเปิดร้านเล็กๆอะไรแบบนี้เพราะว่าจำได้ว่าพ่อเจ็บหลังเพราะว่าต้องงัดแบบยางรถแบบรถ10 ล้ออ่ะใช่มันต้องใช้แรงเยอะฮะแล้วแบบเขาก็มีปัญหาเรื่องหลังก็เลยแบบกลับมาอยู่ที่บ้านคุณแม่ก็กลับมาเปิดร้านขายของแล้วก็ทำแบบพวกเกษตรอะไรแบบนี้ใช่แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะรู้สึกว่าสภาพการเงินที่บ้านอ่ะค่อนข้างคล่องนิดนึงเรายังมีเวลาแบบไปทานข้าวข้างนอกไปนี่ไปห้างอะไรแบบนี้ครับใช่พอมีเวลาบ้างเลยเท่าที่จำความได้เพราะว่าเด็กมากๆก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นก็คือทำเกษตรยาวมาจนเราโตมาในช่วงมัธยมอ่ะเรารู้สึกว่าทำไมดูท่านแบบเหนื่อยจังอะไรแบบนี้ฮะท่านแบบทำงานทุกวันแทบจะไม่ได้เหมือนกับเท่าที่เราจำความได้เลยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละต้องช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรตอนนั้นก็ยังไม่มีความฝันหรือว่าความคิดอะไรที่จะสามารถแบบช่วยเขาได้อะไรแบบนี้พอมาอยู่ช่วงมหาลัยดันมาได้รับตัวเลือกลองไปดูไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เพื่อนในคณะก็ไม่มีใครอยากออกไปจนแบบเหลือแค่เราอะไรแบบเนี้ยก็เลยไปเป็นตัวแทนคณะประกวดดาวเดือนครับ
อ๋อมันก็เริ่มจาก มันก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ ครอบครัวด้วยเป็นจุดไม่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดเรื่องช่วยครอบครัวเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมในคณะบางอย่างใช่เป็นกิจกรรมในคณะแล้วเราไม่ได้ชอบด้วยแต่มันไม่มีใครออกไปอ่ะแล้วเขาก็ไม่เลือกคนอื่นด้วยผู้เสียสละเหรอเป็นผู้เสียสละคิดแค่นั้นเลยรู้สึกว่าโอเคได้ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอ่ะคือมีเพื่อนมานั่งอยู่3คนคนนึงก็บอกไปดิไปเลยอะไรแบบเนี้ยจนแบบไม่ไหวละเดี๋ยวไปแล้วกันอะไรเงี้ยก็คือตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้เราเหมือนได้เข้าสู่ใช่ได้รู้จักกับคำว่าการประกวดว่าเดินแบบอะไรจากเหตุการณ์นั้นใช่แล้วหลังจากนั้นมาเราก็มีโอกาสแบบเข้าไปทำงานที่เชียงใหม่ก็เชียงใหม่อ่ะจะมีแบบพวกโมเดลลิ่งแบบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยก็จะไปประกวดแล้วก็เดินแบบตอนนั้นไปอยู่กับแม่สงกรานต์ที่เชียงใหม่ก็หาเงินจากตรงนั้นแหละส่งตัวเองเรียนจากประกวดเดินแบบเลยครับน่าจะเป็น turning point ใหญ่ๆเลยที่แบบรู้สึกว่าตัวเองต้องเริ่มทำงานแล้วก็คือต้องทำโมเดลลิ่งที่ตั้งแต่ก่อนจบเลยหรือเปล่าครับหรือว่าหลังจบจริงๆตั้งแต่ปี1เลยฮะปี1ก็คือเข้าโมเดลลิ่งเลยเริ่มทำงานได้เลยใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นเก่งเรียนอยู่อีกที่หนึ่งเก่งเรียนที่พะเยาแต่ว่าเราไปสังกัดโมที่เชียงใหม่ใช่จนถ้ามีงานเราก็ต้องนั่งจากพะเยาไปเชียงใหม่นั่งจากพะเยาไปเชียงใหม่ไงอ่ะก็สมมติว่าเดินอะไรหรอเอาไหวใช่ไหมเดินไม่น่าถึงนะเพราะมันไกลมากเลยนะถึงสิถ้าใจเราถึงใช่อะไรเนี้ยก็สมมุติว่าผมเรียนจันทร์ถึงศุกร์ครับวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยผมต้องเก็บของละเพราะว่าต้องนั่งรถจากพะเยาขึ้นรถแบบประมาณบ่าย 3-4 โมงเย็นอะไรแบบนี้พะเยาไปเชียงใหม่รถอะไรรถเขียวรถเขียวกะใช่รถเขียวพี่กรีนพี่กรีนนั่งพี่กรีนไปเชียงใหม่ส่วนมากประกวดอ่ะหรือว่าเดินแบบเขาจะมีวันเสาร์ครับไม่งั้นก็วันอาทิตย์ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นของวันอาทิตย์เราก็นั่งรถกลับแล้วกลับไปเรียนต่อถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเนาะแต่ว่าเท่าที่ฟังเก่งมาถ้าพี่จับความได้นะคือว่าจริงๆตอนเด็กอ่ะจริงๆเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเป็นเหนื่อยมากกว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าท่านลำบากอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยมุมมองที่เรามองเข้าไปอ่ะรู้สึกว่าทำไมเขาถึงยังต้องทำงานหนักอ่ะถ้าเทียบกับเพื่อนของเราทำไมแบบรู้สึกว่าครอบครัวเขาแบบคุณพ่อคุณแม่รู้สึกสบายจังเลยอะไรแบบนี้ก็เลยมองว่าไม่ได้แล้วเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบทำให้เขาไม่ต้องเหนื่อยทำให้เขาแบบทำงานแบบสบายๆอะไรใช่ก็เลยเป็นเก่งทุกวันนี้ก็คือเป็นคนที่เรารู้จากการทำงานมาตั้งแต่เด็กก็เลยเห็นคุณค่าของการทำงานและคุณค่าของแบบเงินทองทุกอย่างด้วยเนาะพอจะเข้าใจครับน้ำปิ้งเหรอครับตอนเด็กเราเป็นยังไงจริงๆอยากเล่าย้อนไปกว่านั้นครับได้สิใช่ตั้งแต่ก่อนเกิดเลยเพราะว่าช่วงนั้นยังอยู่ภพไหนไม่อยู่ประมาณช่วงชั้นแอทมอสเฟียร์ครับตอนนั้นเป็นทูตสวรรค์ภพนั้นเลยใช่ไหมใช่อันนั้นใครเป็นคนดูแลภพนั้นอยู่ปกติจำไม่ได้เหมือนกันครับคือเพราะเราไม่ได้พบผู้ใหญ่ในภพนั้นใช่แต่จำได้ว่าตอนนั้นเป็นเทวดาเริ่มจากเทวดาเลยใช่ตอนนั้นเป็นเทวดาก่อนไม่ใช่ภพเธอหรออุ้ยมันอะไรกันครับเนี่ยใช่แล้วทีนี้ก็มาเกิดครับเป็นน้ำปิ้งก่อนหน้าก็ใช้ชีวิตแฮปปี้ดีอยู่ข้างบนแสดงว่าตอนก่อนที่เราจะมาเกิดเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้ผ่านกระบวนการล้างความคิดช่วงที่อยู่แอทมอสเฟียร์ใช่ไหมครับไม่ตอนนั้นคือเราทิ้งทุกอย่างเลยครับเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากลองมาใช้ชีวิตมันมีความทรงจำเสี้ยวนึงที่คิดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เทวดาที่แบบให้ไว้ยังเก็บไว้ให้อยู่อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างของบางคนนะครับที่ว่ามากลับมาเกิดแล้วยังไม่ได้ผ่านการลบล้างความทรงจำในช่วงอดีตชาติแต่เราพอจำได้ว่าใช้ชีวิตตรงนั้นมันสุขสบายเกินไปมันคุณหนูเกินเราก็เลยอยากแบบว่าลงมาแบบเท้าแตะพื้นแล้วก็แบบมาใช้ชีวิตสามัญชนทั่วไปนี่ความรู้สึกครั้งแรกที่เท้าได้แตะพื้นบนโลกมนุษย์ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกปกติดีเลยครับรู้สึกว่าแฮปปี้ใช่ครับค่าขอแลกปีกกับหางวันนี้อยากว่ายน้ำด้วยไงครับงั้นแสดงว่าครั้งแรกเราเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยเราไม่ได้มีขาครับแต่ว่าไปขอแลกอีกคือยังไม่พอใจมีขากี่ขาก็หลายขาอยู่บางทีก็อยากเป็นแมงมุมเพราะบางทีมันดูแบบเจ้าเล่ห์มีเสน่ห์แล้วมีขาจีไหมฮะขาจีมีไหมมีขาจีเล่มไหมครับเข็มจีราต้องรอดดูย้อนหลังได้ทาง iQIYI นะครับแล้วก็สามารถดู Special EP ได้ในปีหน้านะครับฝากด้วยครับ
นี่แหละคือเราดำปิงตัวจริงรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ใช้สแตนด์อินไม่แต่ว่าเอาจริงๆเลยนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะเป็นนิทานที่เราขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณถ้า turning point บางส่วนในชีวิตก่อนจะเข้าวงการน่าจะเป็นช่วงที่แบบโควิดอะไรเงี้ยครับอ๋อเหรอทำไมมันเป็นยังไงโควิดจากที่เป็นนักศึกษาอยู่ที่นิเทศจุฬาเนี่ยน้องน้ำปิงเข้าวงการแล้วยังเลยครับยังเป็นแบบว่าแบบร่างสมัยก่อนคือแบบว่าเฟชชี่เหรอตอนนั้นอ่ะไม่เฟชชี่ครับประมาณปี2คิดแค่ว่าอยากทำละครอยากเป็นพระเอกละครนิเทศอยากแบบเล่นเพราะว่าตอนปี1เราทำไฟเนี่ยคืออยู่ในฉากอยู่ในอะไรเราก็กดไฟให้พี่นักแสดงเราก็เห็นแบบอุ้ยวันนึงเราอยากไปยืนตรงนั้นเนาะอะไรเงี้ยแบบโหได้เพอร์ฟอร์มต่อหน้าคนเยอะๆแล้วแบบมีรุ่นพี่นิจุเข้ามาดูแสดงว่าชอบไปดูพี่เขาเล่นตอนใต้ตึกนิเทศแน่ใช่คือมีความฝันมานานแล้วครับแต่ว่าแบบพอเข้าปี1ปี2ก็ยังแบบแคสไม่ผ่านยังแบบว่า try out ไม่ได้อะไรเงี้ยครับจนแบบโควิดก็เลยปิดประตูแห่งความเป็นดาวนิเทศของเราก็จะไม่มีละครเท่ากับว่าเราต้องกลับไปใช้ชีวิตที่แม่ฮ่องสอนทีนี้ไอกิจกรรมต่างๆนานาที่ปกติมันจะมีว่าแบบว่าให้เราได้ไปลองไอพวกเพชรที่กิจกรรมที่พี่เองได้ไปทำเนี่ยไม่มีอีกเลยในตั้งแต่เกิดโควิดมาช่วงนี้ปิงอยู่นะครับทุกอย่างกลับไปเป็นระบบอยู่หน้าจอแล้วก็หลับตื่นแล้วก็ตื่นหลับดูหน้าจอตื่นหลับตอบคำถามอาจารย์หน้าจอก็คือช่วงที่เป็นโควิดเราไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนใช่แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แหละมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ทำอะไรเลยด้วยความที่เรารู้สึกว่าในใจเราอ่ะมันรู้สึกว่าพออยู่แม่ฮ่องสอนอ่ะกลับมาอยู่แม่ฮ่องสอนอ่ะ energy ของน้ำปิงอ่ะมันจะไปตามเมืองใช่แบบ slow life ใช่รู้สึกว่าพอเราอยู่แม่ฮ่องสอนแม่เสลียงครับมันเหมือนชิลอ่ะเราอยู่กับที่บ้านมันชิลมันเรื่อยๆมันไม่ได้รู้สึกว่าต้อง active ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เราอยู่กรุงเทพเรารู้สึก active กว่าเหมือนเมืองนี้มันให้ energy บางอย่างที่เหมือนเราต้องเหมือนผลักดันตัวเองนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคพอกลับมาอยู่เนี่ยเรารู้สึกเฉื่อยมากคือไม่ได้ทำอะไรนอนเล่นเกมเรียนตื่นนอนกินอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยเริ่มเล่น TikTok จากตอนแรกก็ตอนนั้นใช่แล้วตอนนั้นคือก็พูดตามตรงว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าหน้าตาดีหรืออะไรเรารู้สึกว่าตอนนี้ก็ดีผิวสวยมากขอบคุณครับก็พอทราบมาบ้างชอบมากพูดเล่นไม่ละก็พูดตรงๆว่าเราก็เป็นคนแบบก็เป็นเด็กแบบหน้ากลมๆนวลตาเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มแบบอย่างตอนเป็นแบบเกินใช่ตอนนี้ก็มีครับแต่ว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมันก็เลยแบบเราชอบวาดรูปแล้วก็เลยแบบไลฟ์วาดรูปเป็นไลฟ์ใน TikTok ใช่ตอนนั้นคือเราไม่มีตังค์เลยเพราะว่ากลับมาอยู่บ้านแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ให้ตังค์กินขนมใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากขอเราก็โตแล้วว่าปี2แล้วก็เลยเหมือนแบบไลฟ์วาดรูปรายแรกเริ่มมาเลยเริ่มได้500จำได้ว่ารูปแรกที่เราไลฟ์แล้ววาดคือรูปอะไรน่าจะเป็นรูปกระต่ายมั้งครับหรือรูปอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่มันเหมือนเป็นแบบซิมโบลิกอะไรเล็กๆอีโมจิใช่แล้วก็เริ่มจากแบบนั้นตอนแรกไม่ได้มีใครโดเนทส่งขวัญอะไรมาให้เลยแล้วก็วาดของเราไปเนี่ยแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้ทำอะไรสักอย่างได้ทำอะไรสักอย่างได้แบบสร้างตัวตนบนโซเชียลไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วพอมันก็เริ่มเรื่อยๆเราก็เริ่มได้1,000เริ่มดีใจมาก1,000ตอนนั้นเยอะนะเยอะการไลฟ์ TikTok เยอะครับก็ดีใจแล้วก็ไม่หยุดเลยทีนี้ไลฟ์ทุกวันวาดอยู่นั่นใครเข้ามาก็คือเราชอบวาดรูปอยู่แล้วด้วยใช่ชอบวาดรูปมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วก็แบบเราไม่รู้จะทำอะไรเราจะมาไลฟ์ร้องเพลงแบบพี่เก่งก็อาจจะยังไม่ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบสายร้องขนาดนั้นก็เลยแบบโอเควาดแล้วก็เริ่มได้แบบรายได้เยอะขึ้นก็เลยเริ่มแบบสร้างตัวตนใน TikTok ก็เหมือนเริ่มแบบ turning ว่ากลายเป็นว่าเราใช้ในสิ่งที่เรียนมาเยอะขึ้นเพราะว่าถ้ามีเรียนนิเทศเนี่ยครับมันมีแง่ของแบบการใช้มาร์เก็ตติ้งต่างๆที่แบบเราจะสามารถแบบทำให้เราแบบไปถึงจุดที่มันโอเคมันจะแบบคนเห็นน่ะเพราะว่าเราพูดตามตรงว่าตอนนั้นมันน้อยมากที่แบบคนแบบเราจะแบบได้ไปเป็นดาราได้ไปเป็นศิลปินได้ไปเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยโอกาสมันก็แบบยากมากๆแต่ตอนนั้นก็เลยแบบไม่ย่อท้อทำมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบแอคทีฟตัวเองตลอดเก่งมากเยี่ยมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างที่อยู่ในพื้นที่แสงใช่ไหมเอาจับด้วยก็ได้จับคนเดียวไม่ได้เขาต้องจับกันเองด้วยนะนั่นแหละครับ turning หลังจากนั้นคือไม่หยุดลง TikTok เลยพึมพำพรรณนาอะไรคลิปการที่เราลง TikTok ช่วงนั้นมันทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เราถูกพบเห็นจนเข้าสู่วงการนี้ใช่ครับก็พอช่วงนั้นเริ่มมีคนติดตามเยอะขึ้นเริ่มมีคนบางคนบอกเด็กคนนี้มันน่าสนใจแล้วก็แบบ
พูดเก่งเจ้ยแจ้วอะไรทั้งคลิปตอนนั้นเราไม่รู้เราแค่รู้สึกว่าไลฟ์2 ชั่วโมงได้เงินสักแบบว่า 3,000 ก็คือแบบเรื่องใหญ่แล้วนะคือรู้สึกว่าแล้วถ้าเราทำอาทิตย์ละ2 วันก็ได้ 6,000 แล้วเดือนนึงมี4 อาทิตย์เลยนะ6 คูณ 4เป็นเท่าไหร่โอ้ยตอนนั้นก็แบบว่าแฮปปี้เลยใช่ครับแล้วแบบก็มีโอกาสเข้ามาแบบพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดที่แบบว่าทำโตริมก็เลยมาเห็นหลังจากนั้นก็เหมือนแบบเริ่มมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆนั่นคือผลงานแรกในวงการบันเทิงเราคือเป็นพระเอก MV โตริมครับก็ไม่นานอย่างนั้นน่ะไม่นานเลยครับประมาณ2 ปีมั้งครับ 2-3 ปีน่าจะ3 ปีครับแสดงว่าเป็นคนที่แบบดังไวเหมือนกันนะโอ้ยไม่ขนาดนั้นเราเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวอยู่แล้วไงเขาเรียกว่าเป็น Star Power แต่เกิดสมแล้วที่เกิดมาจากชั้นเทวดาเป็นแบบ atmosphere ลงมาแต่จริงๆก็ไม่เคยขอคุณพ่อคุณแม่ยุคนั้นว่าแบบขอบารมีอะไรไม่ตอนนี้คุณพ่อแม่ท่านอยู่ข้างบนอยู่ไหมไม่แน่ใจเก่าคุณพ่อแม่เหมือนว่าองค์พ่อองค์แม่อาจจะย้ายไปอยู่ชั้นแบบว่าชั้นอื่นแล้วองค์พ่อองค์แม่คืออยู่ข้างบนหัวแต่ว่ายังสื่อถึงได้อยู่สื่อถึงแต่พ่อแม่ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ยังรักท่านมากๆคิดถึงมากนั่งไลฟ์ TikTok อยู่เมื่อกี้จริงเหรอพ่อแม่ไลฟ์ TikTok นะใช่ครับจำมาแบบเราเป็นคนสอนเล่นหรือเปล่าไม่ครับเพิ่งซื้อแบบโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เราติ๊ก TikTok นี่เขาเล่นเองเลยเหรอใช่ครับคืออยู่บ้านเขาเหงาครับตอนนี้น้องสาวไม่สอนด้วยไม่ได้สอนครับไม่ได้สอนครับแล้วพ่อแม่เก่งอ่ะครับได้เล่น TikTok เล่นโซเชียลบ้างไหมของผมส่องอย่างเดียวฮะแต่คุณกระจ่างคือนั่งไลฟ์อยู่ตอนเนี้ยคุณกระจ่างไลฟ์แข่งกับลูกแล้วคุณพูดชื่อแม่ผมตรงนี้เลยเหรอนี่ไม่ใช่คุณไม่เรียกคุณแม่น้องปิงหรืออะไรคุณพูดชื่อออกมาไม่ใช่พูดชื่อเต็มมาเรียกคุณกระจ่างอีกถ้าเขาเห็นเขาจะรู้สึกยังไงคุณแม่ครับวางนะครับวางไว้เลยนะผมไม่เกี่ยวนะคุณแม่โอเคกลับมาหลังจากพาร์ทนี้นะครับเราจะพูดกันด้วยภาษาเหนือเพราะว่าเข้าใจว่ามาจากแม่ฮ่องสอนมาจากพะเยาเขาอู้เหนือกันได้เหมือนกันพอพูดได้ครับแต่กะใช่แต่มันจะเป็นภาษาไทยเนาะแต่มันจะมีแค่น้อยนึงที่เป็นภาษาเหนือเข้ามามันคือมาอยู่กรุงเทพเมืองครับมันก็เลยไม่รู้ว่าจะอู้ได้ก็ได้ใช่ครับโอเคเอาอู้ต่อที่อู้ได้เนาะเดี๋ยวเขาจะอู้เหนือกันแล้วต่อจากนี้ทั้งเทปเลยนะที่ผ่านมาไม่ได้เคยแบบพูดภาษาเหนือทั้งเทปบ้างไหมยังมาเกยนะครับนี่เป็นรายการแรกนะครับผมจะเอาเก่งเมื่อกี้เรายังไม่เปิดเหรอครับเมื่อกี้คือยังไม่เปิดเมื่อกี้คืออินโทรนี่ที่นี่มันจะมีข้อคำถามบางอย่างในปีรู้สึกแบบน่าจะมีบางอย่างที่มันรีเลย์กันเขา3 คนเนาะความรู้สึกแหลกของการที่เขาไม่ได้มาอยู่เมืองหลวงของประเทศไทยเขารู้สึกจะได้ครับต้องปรับตัวจะได้ก็รู้สึกว่าบ่แม่นสถานที่ของเขาเลยรู้สึกว่าแฮปปี้กะรู้สึกว่าบ่เชิงว่าบ่แฮปปี้รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจแต่ไล่จุดหมายมากเพราะมือมันกว้างมากครับแล้วตอนนั้นน้องเก่งอยู่ไหนมาอยู่แถวพญาไทครับอยู่ในเมืองเลยนะครับอยู่พญาไทแล้วก็เคว้งเพราะว่ามันบ่มีญาติบ่มีพี่น้องอย่างเนาะมาคนเดียวเลยกะแม่นครับเวลาเฮาอยู่บ้านเฮายังมีญาติพี่น้องที่แบบอยู่ใกล้บ้านเนี่ยฮะเวลาเฮาขาดเหลืออย่างเงี้ยเฮาก็หาในบ้านหรือว่ายิบยืมตะมูข้างบ้านได้อย่างครับมันคือบ้านเฮาช่วยเหลือกันได้แต่พอมาอยู่กรุงเทพมันเคว้งอ่ะมุ้ยไผแม่นบ่ฮู้ว่าจะคือไข่จ่วยอ่ะใช่คือตึงอาหารบ้านเฮาก็ตอนนั้นให้หนังให้เลยฮะช่วงอาทิตย์แรกม่วนอยู่เพราะว่าตื่นตาตื่นใจแบบเดินทางแบบสะดวกสบายแบบอยู่ใกล้ตรงนี้อยู่ใกล้ตรงนั้นแบบมันก็สะดวกสบายครับแต่พอหลังจากนั้นเริ่มเคว้งละเริ่มกดดันตัวเองอย่างเนี่ยโฮมซิกมันเริ่มหายไปเขาอยากจะได้ตอนนั้นกลับบ้านเลยครับกลับบ้านเลยอ่ะกลับบ้านเลยต้องอย่างแล้วกลับบ้านเลยแม่นะเพราะมันเป็นช่วงโควิดแล้วแบบมันหมองหัวแต่แย่อย่างครับงานก็บ่มีเคว้งทุกอย่างกับพะเยากับพะเยาเลยครับก็ไปฝึกสอนแล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นเฟชั่นของดูมันดีละครับใช่ดูมันดีที่ต่อไปหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีจุดหมายละใช่มากองเขากลับมากรุงเทพทำรอบนึงก็ได้อยู่กับดูมันดีอยู่กับขายเนาะแม่นครับใช่เขาฮู้ว่าเว้ยแบบเขาทำนี่เขาพัฒนาตัวเองเขาส่งไปเฮียนนี่ไปเฮียนนั่นเนี่ยมีโปรเจกต์มาคือเขาแค่แต่ละวันมันมีเอียงอย่างที่ยากใช่แม่นครับบ่ต้องนอนแบบเฉยๆครับน้องน้ำปิงเนาะครับเป็นอย่างใดครับของเราเป็นอย่างใดพ่องจริงๆช่วงแรกๆมาตั้งเมินแล้วครับมาตั้งแต่เป็นละอ่อนน้อยแล้วครับแต่ว่ามาเฉพาะช่วงปิดเทอมไม่เอาเพราะว่าญาติเด็กกรุงเทพมีญาติที่นี่แล้วผมรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอากรุงเทพมันมีอย่างอื่นทำเพราะว่า1ถ้าได้มากรุงเทพจะได้ไปทะเลมันคือแพ็กเกจแพ็กเกจเสริมเหรอ
ไม่มันเป็นแพ็กเกจเดียวกันไงหมายถึงว่าละอ่อนบ้านเฮาเนาะ ถูก เวลาแม่กรุงเทพไปต้องแวะไป ไป ชลบุรี ทะเล หน่อย ไปชลบุรีหน่อยไปชะอำหน่อย อ่าวมะนาวหน่อยหัวหินหน่อย เปรี้ยวไหมอ่าวมะนาวเนี่ย เปรี้ยว อืม เหมือนเคี้ยวก็นั่น เอา นะครับ เลยสิเอาเลย นั่นแหละครับ ก็คือเหมือนได้มาตลอดก็เลย ได้มา รู้สึกว่า ตลอดแล้ว ชอบ เพราะว่าพอมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพแล้วมันก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนท่าทายตัวเก่า แต่ว่าน้องน้ำปิงก็คือมาอยู่กรุงเทพแบบถาวรก็คือตอนมาเฮียนปีหนึ่งเลยก็ ครับมาอยู่คนเดียวแบบอยู่ใช้ชีวิต คน เล เดี ย ยว อะ เหมือน คื กั อน ตอน จ้ะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง แม่น แถวไหนก็ แถวจุฬาครับเพราะมาเฮียนจุฬาไงครับ เจ้าอยู่ที่แถวจุฬา อยู่หอของมหา เด็ก ลั จุ ย ฬามัน เนี่ย หน้าตาดีเนาะ แน่นอนครับแล้วก็เหมือนพอมันได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนเริ่มฝึกเพราะว่าเฮาจะรู้สึกว่าเฮาอยากอู้กำไทยคือมันเหมือนมันแบบปลาแรดเมืองคือมันแบบมันติดสำเนียงเหนือ จะทำ เรา ได้ ก็เลย ก็ ฝึกมาเพราะว่าก็ทำได้นักอยู่นะครับเพราะว่า แต่มันจะมีห้าน้อย น้องต้องไปประกวดอู้สุนทรพจน์ต้องประกวดโต้วาทีอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวแทน ใช่ ข นั่ อง น นิเทศอ่ะ บอกครับตั้งแต่มัธยมละ อ้าว มันเลยต้องอู้ให้มันแบบถูกรับภาษาไทย หมายถึงว่า ตป เขา ติ ก็มีโอกาสได้พูดให้ถูกหลักภาษา ใช่ กลางภาษาไทยตั้งแต่สมัยมัธยมละ ใช่ เนาะ ครับ ไม่ให้มันไม่แป๊ดใช่ไหม ใช่ไม่ให้มันแป๊ดปลาแรดเมืองเพราะว่า โอเค สมัยก่อนน้องอ่านฟังเสียงไงแข่งอ่านฟังเสียงคือต้องอ่านให้ถูกเหมือนราชบัณฑิต เอาเป็นเด็ก อ่า ติดเก่งเรื่องการออกเสียงตั้งแต่สมัยร้อนแล้ว ว้าว แม่นกับที่ อ๋อถึงว่า เคยบอกว่าเป็นลูกรักครูภาษาไทยในของแท้ คือ ลูก ไม่ รัก ได้ ครูภาษาไทย ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าครูภาษาไทยคนนี้ พี่ก็เป็นครูภาษาไทย นะ อ่า จ้าก็เลยแบบว่าครูภาษาไทยก็เลย เฮ้ย ชอบ ผม ส่ง ไม่ ไป คิด แข่ง เนาะ ชีวิตวนเวียนกับครูภาษาไทย ตอน มาก ละออน ข เท่า นา เป็ ด น เลยครับ ละออนแข่ง แม่น เกี่ยวกับภาษาไทย แม่นครับ เป็นลูกรักครูภาษาไทย ใช่ครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานกับครูภาษาไทยแหม แน่นอน ก็เลยได้เวลามีแข่งก็ได้รางวัล อ่า ได้นั่นโน่นนี่ก็เลยได้ฝึกแต่เราก็ชอบสำเนียงกรุงเทพที่มันติดไปแล้วมันก็น่าฮักดี มันก็มีเสน่ห์แต่ว่าด้วยความที่เราต้องแข่งมันก็เลยต้องแบบปรับตัวคือมันได้เนาะเพราะว่าถ้าเราอู้ติดสำเนียงปุ๊บอะปุ้นไปอยู่ตี้ทั้งลุ่มปุ้นแต่ว่าถ้าเราอู้แล้วมันถูกต้องเนี่ยมันก็ได้ น้องเคยมากรุงเทพบ่อยละ ครับ แต่ว่าต่อเนี่ยต้องมาอยู่คนเดียวอ่ะจุฬาเอารู้สึกว่าแบบเพลงก็หรือมันแคบปกติหรือจะได้ มันก็น่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวไปในเวลาเดียวกันพอมาแล้วอ่ะคือเป็นคนที่ชอบความรู้สึกนี้อยู่แล้วคือ เหมือนแบบต้องพักตัวเองไปอยู่ตรงแบบต่างหน้าเหมือนชอบเอาตัวเก่าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมใหม่ๆแต่ในใจรู้สึกว่าพอไปต่างหน้ามันก็มีโอกาสมากกว่าอยู่ที่เดิมอยู่แล้ว ถูก แต่มันจะม่วนแบบม่วนน่ะก็แค่ฮู้เหมือนกันแค่ฮู้เหมือนกันว่านี่ให้จุฬาที่เปิ้นว่ากันว่ามันดีบัดดีบัดดีนั่นนี่มันจะเป็นจะได้แค่ฮู้แต่ในใจก็เหมือนแบบสั่นสู้อ่ะเอาวะ พี่ชอบอ่ะ ลองดู พี่ชอบนะ ว่า สัก เฮาก ำ อ่ะ บอก เฮาละอ่อนมันนอกนะละอ่อนแม่ทะเลียงแม่ต้องสอนน่ะมันแล้วละอ่อนในเมืองมันนี่ไงมันแกรมไงมันแกรม เป็น extrovert ตัวก่อน บ่นะครับ introvert กัน มันกล้าอู้คนครับ โอ้แต่ ก็แอบ extrovert บ้า อันนี้พอ ง จะรู้จัก MBTI ของตัวเก่าก่อน รู้ครับ พอน้องอะไรอย่างครับ ENFP เหมือนกันเลย เอาเหรอ เราสองคน ได้แต่คิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น I แล้วไม่รู้เหมือนกัน แล้วน้องเก่งอะครับ ขึ้นต้นด้วย I แน่นอน ของเก่งขึ้นต้นด้วยไอฮะ ไอ้ ตาม ข้างหลัง ตามด้วย L กูว่าแล้วแล้วตามด้วย ตามด้วย O อย่างต่อ V แล้วก็ E ครับ อย่างต่อ แล้วก็ตัว U ฮะ ยูเป็นว่ะมันเลิศแต่ละเด็กพะเยาคนนี้แบบธรรมดา ไม่ธรรมดาแล้ว คาร เดี๋ยว ม นี้ คมคาย เมื่อก่อนเขาซึนจะตายเดี๋ยวนี้ แต่ เขาแบบ ก่อน ว่า เป็นคนซึ้งเหรอ แม่นเดี๋ยวนี้คือโอ้แล้วแรด แล้ว แล้ว ชอบคำว่าแล้วมาได้ยินเมินละอันเขามองวิชั่นของเขาสองคนเนี่ยเขามองแหมไปแหมสักกี่ปีที่จะทำงานด้วยกันสิ ไม่ได้ขึ้นเลย ไม่ ฮะ ได้ก็เลยไปเรื่อย ใช่ขึ้นกับโกแบบในภายในปีเนี้ยหรือว่าปีหน้าเขาอยากพาตัวเองไปอยู่จุดไหนอ่ะ ๆครับ แม่นครับ เป็นมิชชั่นมากกว่าเพ เพ ราะ ราะ ว่า ระยะสั้นก่อนเรื่อยๆ แมนครับถ้าเรามองไปแบบมองไปในระยะยาวผมว่ามันจะกดดันต่อเขาทั้งสองเลยใช่ทุกอย่างที่เข้ามารอบตัวเขามันมีผลต่อการตัดสินใจต่อความรู้สึกของเขาทั้งสองคน ครับ ถ้าเมื่อใดที่เขาเอาโกใหญ่ๆเขาไปขังเขาไว้อะมันจะกลายเป็นว่าตอนที่เขาทำตอนเนี้ยเขาจะบ่สามารถ บ่มีความ ดิ้น สุข ได้ กับมันเนอะ แม่นเขาบ่สามารถดิ้นได้เลยเขาจะบ่สามารถคิดว่าตอนเนี้ยเขาจะตัดสินใจยังไงได้ ก็คือบ่อยากอยู่ในกรอบความคิด ใช่ ที่เขาต้องวางไว้ ใช่ครับ แต่ก็อยากทำงานด้วยกันไปเรื่อย รู้สึกว่า
แค่ตอนเนี้ยเขาใช้ชีวิตเขาทำงานด้วยกันเนี่ยมันสบายใจแล้วก็มันมีแพชชั่นมีโกที่แบบตีเดียวกันอ่ะแค่นั้นพอแล้วครับตอนที่ฟังมา2 คนเป็นคนจะมีความคิดดีๆนะเขาอาจจะหู้ตัวอยู่แล้วหรือว่าหู้ตัวแต่พี่เขาหู้สู้กับพื้นฐานจิตใจเขาเป็นคนจะมีความคิดดีๆครับอาจจะเติบโตมาด้วยครอบครัวที่แบบเหมือนเกื้อกูลช่วยเหลือกันมันทำให้เขากลายเป็นแบบเป็นละอ่อนติดโตขึ้นมาแล้วแบบมีความคิดดีๆต่อตัวเองต่อคนอื่นตัวปีรู้สึกว่าปีอยากคือแบบส่วนตัวปีนะอาจจะเพราะว่าอายุมากกว่าปีเขารู้สึกว่าอยากให้เขา2 คนรักษาสิ่งนี้ไว้มันเป็นนักปีรู้สึกมันนักมันแบบเวลาเขาอู้กันเลยเล่นเนี่ยกับเขาปีรู้สึกถึง energy บางอย่างรู้สึกว่าเขากึศดีต่อคนอื่นไม่ใช่แค่ตัวเขาเองเนี่ยหมายถึงว่าตัวทีมงานหรือต่อคนรอบตัวเราเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เขา2 คนเป็นตีหักของคนอื่นตัวขอบคุณครับ แล้วโอเคถ้าสมมุติว่านี่นะถ้าสมมุติว่านี่เขา2 คนบ่ได้เป็นเก่งน้ำปิงติดเป็นดาราบ่ได้เล่นเข็มจีราบ่ได้อยู่ในค่ายเป็นเรา2 คนในอีกมัลติเวิร์สนึงที่ไม่ได้เข้าสู่วงการบันเทิงคิดว่าตอนเนี้ยเฮากำลังยังอยู่ถ้าแฮมมัลติเวิร์สนึงเลยนะนอนดูซีรีส์มาทำงานตัวเอาเงินไหนใจเขาเป็นสุลต่านอีกตัวรวยสุลต่านอีกมัลติเวิร์สนึงเขารวยแล้วรวยมากนอนดูก็คืออยากนอนดูซีรีส์เฉยๆใช่น่าจะเป็นนายเงือกเลยกันก็คือกลับไปใส่หางเหมือนเก่าใช่เพราะว่าเหมือนพอเราลงมาแล้วอะที่โลกเรามันไม่ได้แบบคือโลกเรามันมีความวุ่นวายแล้วด้วยความที่ตัวเราเองเติบโตมาในพื้นฐานของแบบชั้นอากาศแอตมอสเฟียร์แล้วก็ก้อนเมฆข้างบนใครกันที่มองจ้องมาใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราคงอยู่ใต้น้ำทะเลเพราะใต้น้ำทะเลเรามีโฟลเดอร์คิดว่าตอนนั้นผมเราสีอะไรคิดว่าจะเป็นแบบว่าสีส้มอิฐพระอาทิตย์ตกกะเอาพระอาทิตย์ตกมันก่อนใช่เพราะสีแดงคือแอเรียลมีไปแล้วไงเราไม่อยากซ้ำเขามีพาหนะแต่ก่อนเขามีหางแต่เขามีพาหนะอย่างอื่นแต่ก่อนแบบม้านี่มังกรเนี่ยม้านี่มังกรเนี่ยจะยางกับเคยหันก็ปีโบเคยหันเลยอ่ะเขาเคยแบบมาทักทายครับตอนเด็กๆใช่มันหายากมากเลยนะใช่ก็ว่ายผ่านแม่น้ำปิงปกติพวกนายเงือกไปอยู่ไหนกันปีโบเคยหันซากเตือคุยบอกไม่ได้เขามีกลุ่มแชทคุยกันอยู่ไม่ได้เลยแต่ว่าอยู่แถวบนโลกนี่แหละเขาได้ติดต่อกับแบบเงือกตีภาพสมุดอื่นผมก็ยังบ่เคยเลยก็คือรู้จักแต่แบบฝั่งไหนเอาไทยหรือว่าเอาไทยเป็นห้องนางฟ้าเอาไทยไงชอบไปอยู่ก็ฟังแบบปทุมแม่กลองเนี่ยเนาะแม่ก็มีแบบเป็นเพื่อนเป็นอย่างมีเพื่อนเป็นปทุมแม่กลองเหรอโอเคเราผ่านพาร์ทที่เป็นดีพอกันหมดแล้วแต่มาเจอในพาร์ทที่รีแลกซ์ขึ้นละเราจะมีคำถามไวตอบไวโอเคยอมให้หรือไม่ยอมให้ยอมให้ตั้งกูเลยกะยอมให้คือยอมพื้ให้ตั้งกูยอมให้คืออย่างครับยอมให้คือแบบโอเคยอมก็ได้ยอมก็ได้หรือไม่ยอมคุณยอมผมเหรอยอมพี่ยอมตลอดนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นคำถามที่2ดีกว่าเราจะตีกันโอเคชอบแชทหรือวิดีโอคอลมากกว่ากันนะครับวิดีโอคอลครับไม่เห็นหน้าแชทครับวิดีโอคอลหาพ่อหาแม่ฟังก่อนทุกวันฮะทุกวันเลยกะครับน้ำปิงกับมันเมินเตื้อครับอาทิตย์ละเตื้อ2ตัวพ่อแม่ก็อยู่ที่แม่ห้องสอนแม่เสลียงพ่อแม่เขาก็อยู่พะเยาครับคาปูชิโน่หรืออเมริกาโน่คาปูชิโน่ครับเฮ้ยผมกินกาแฟกับนมชอบมากน้ำปิงไม่กินกับนมเลยกินแบบกาแฟเพียวๆไม่คือพี่อ่ะเข้าใจว่าเรา2 คนสลับกันนะคือนี่ต้องเป็นคิดว่าเขาจะกินเข้มๆใช่ไหมครับเขากินเบบี้เขากินเข้มตลอดเบบี้มาจริงเหรอถ้าพวกเข้มพวกอ่อนพวกกลางได้หมดแต่ชอบเข้มขอเป็นแบบเข้มๆเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่มะพร้าวแบบพรีเมียมอะไรเลย0%แบบว่าแซ่บก็คือนมหวาน25ลาเต้คาปูมอคค่าได้หมดหวานเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์25หวาน25คาปูหวาน25กับอเมริกาโน่หวาน0ครับขออาหารโปรดของอีกฝ่ายแตงโมปั่นขนมจีนน้ำเงี้ยวแตงโมปั่นเราชอบแตงโมปั่นใช่ไหมใช่ครับใช่น้ำเงี้ยวช่วงนี้เขาชอบสั่งน้ำเงี้ยวมากินผมกินอาหารเหนืออยู่กรุงเทพเฮ้ยเพื่อนพี่อยากรู้อันนี้ไม่เกี่ยวกับคำถามอันนี้นะให้เลือกอาหารเหนือที่เขาชอบแล้วที่เขาอยากแนะนำให้แฟนๆไปลองกินตัว3 อย่างต่อ1 คนมีอย่างพองลาบคั่วลาบหมูคั่วอ่องปูแกงฮังเลครับน้องชอบกินอย่างมันแต่กาสามจานเพราะย้ายน้องแปลงลำไงเพราะออริจินอลมันต้องมี3จานแม่ที่บ้านน้องนะแม่บ้านปีตัวลอง
ลองดูครับน่าจะล้ เป็นลาบเนื้อฮะ รับเนื้อดิบหรือว่าไม่ดิบ ทั้งดิบและไม่ดิบอร่อย โอเค อร่อย ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ สอง ให้กินพอประมาณ ครับ 2น้ำพริกอ่อง พริกอ่องโอเค ครับแล้วก็3ก็คือน้ำพริกหนุ่ม พริกหนุ่ม อันนี้ แล้ว ขา ก็ ย ชอบ ไม่ กิน ได้ น้ำพริกเหรอ น้ำพริกหนุ่มแค่หมูนี่ที่สุดละ ปกติชอบกินน้ำพริกถูกไหม ใช่ชอบกินน้ำพริก มาชอบที่สุดคือน้ำพริกอะไร ชอบสุดอาจจะเป็นน้ำพริกน้ำปู น้ำปูอ๋อ ใช่ ำน้ำปิ้งอ่ะ หากินง่าย ฮะ เอ้ยน้ำปิงไม่ใช่น้ำพริก อันนี้เบอร์ 0 เอ้ย ศูนย์ 0.5 จ้ะ 0.5กันเลย พูดไปเรื่อยว่า อะไรกันครับเนี่ยชอบเพลงเศร้า หรือว่าเพลงรัก เพลงเศร้าครับ ชอบเพลงเศร้าชอบเพลงรักอ๋อทำไมชอบเพลงรัก รู้สึกน้ำปิ้งเป็นคนอินอะไรง่ายอ่ะแล้วพอฟังเพลงเศร้าเราจะเศร้า มันจะดิ่ง ริ ไป ๆใช่เลยรู้สึกว่าชอบฟังเพลงรักอย่างน้อยมันทำให้เรารู้สึกตื่นเช้ามาแล้วแบบอย่างน้อยคือรักตัวเองอ่ะแล้วมันก็เหมือนแบบเซตมูดวันใหม่อะไรอย่างเงี้ย ครับ ผมชอบเพลงเศร้าเพราะว่าผมเวลาฟังเพลงเศร้าแล้วมันเห็นเรื่องราวหมายถึงว่า จินตนาการได้ว่า เพลงแต่ละเพลงมันจะมีเรื่องราวของมันอะไรแบบนี้แล้วผมชอบจินตนาการถึงแบบเรื่องราวของแต่ละเพลง ขอเพลง3เพลงของแต่ละคนเลย มนตรา เก่งสมชื่อ มนตราแล้วก็เพลงที่2คือสมมุติแย่งตอบเลย เพลงที่สาม เพลงที่3คือเพลงรักของทีมันดาวฮะใช่เพราะมากเพลง ครับ นี้ แต่เขาชอบฟังเพลงเศร้า แต่เขาเลือกเพลงรักที่มันดาว มันเพลงรักทีมันดาวรู้สึกว่าฟังแล้วมันเป็นเพลงรักที่มีความดรามาติกอยู่ก็เลยชอบอะ หนูอ่ะหนูชอบอะไรครับ ของน้ำปิ้งเพลงที่ฟังทุกยุคทุกสมัยจนถึงทุกวันนี้คือเพลงอากาศของโยคีเพลย์บอย เป็นเพลงโปรดของเราเลย เพลงโปรดเลยเพราะว่าเพลงนี้พอฟังในเพลงน้ำปิ้งรู้สึกว่าเหมือนมันกำลังคุยกับเราแบบ มันคอยได้กับเราได้ง่าย เสียใจตลอดเสียน้ำตาทำไมคิดว่าไม่มีใครก็แค่กอดอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเพลงมันกำลังปลอบประโลมว่าไม่มีใครเข้าใจไม่เป็นไรแต่ฉันเข้าใจเมื่อไหร่ที่รู้สึกแปลกแยกหรือรู้สึกว่ามองถูกตัดสิน นี่ไง จะชอบ เราไม่ต้องฟังเพลงเพื่อปลอบโยนเรามีคนข้างๆคอยปลอบโยนอยู่นี่ไงเขาก็มีคนคอยกอดอยู่นี่ไง ให้พี่ร้องเพลง น้องหน่ ให้ อย ฟังสิให้พี่ร้องเพลงให้ฟัง วันหลังร้องเพลงอากาศให้ฟังได้ไหม ไหน ยูคีเพย์บอย ร้องยังไงนะ เดี๋ยวคุณไปลองเปิดฟัง ได้ เพลงนี้ผมก็ไม่เคยบอกคุณเหมือนกันผม โอ ชอ เค บแล้วก็อีก เพลงที่2ครับ กุหลาบครับ กุหลาบแล้วเด้อ ใช่ เป็นคนชอบฟังเพลงที่มัน แล้ว ค่อน ล่า ข้าง สุด จะแบบ เลยคือเพลง นะ แก้บน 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 ชอบมากเหมือนกัน ของใคร คือมันได้ฟิล รำแก้บนแต่ว่า อ๋อ นี่ มีการต่อ ก็เป็นคนชอบฟังเพลงที่แบบ หลากหลาย ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกัน หลากหลาย แล้วหายากมากคนที่บอกว่าชอบโยคีเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็เพลงสุดท้ายคือน้ำปิงเป็นคนอินคริสต์มาสมากน้ำปิงฟังตลอดทั้งปี คือ นั่นคือเพลง First Snow ของ เอ็กโซครับ อ๋อโพสต์เอ็กโซจะกลับมาอีกแล้วนะครับทุกคน ใช่ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้คือเพลย์ลิสต์ของเก่งกับน้ำปิงนะครับอย่าลืมไปตามฟังกันด้วยแล้วกันโอเค ต่อไปถ้าจะเป็นซิกเนเจอร์ของรายการก่อนจบเนี่ย ครับ เราจะให้แขกรับเชิญทุกคนเนี่ยเขียนคำถามลงไปในสมุด เพื่อถามแขกรับเชิญในเทปต่อไป ครับ และคุณต้องตอบคำถามของแขกรับเชิญรอบที่แล้วด้วยจากบิลลี่เบฟ เดี๋ยวผมจะให้น้องเก่งตอบของบิลลี่แล้วน้องน้ำปิงตอบของเบฟ นะครับ พี่เบส ได้ สวัสคบ เริ่มจากบิลลี่ ตอบ ก่อน พี่ นะ บิ ค ล รับ ลี่ใช่ไหม ที่ถามน้องเก่งถามว่าคำว่าเลิฟสะกดให้ฟังหน่อย L O V E เลิฟ จบแล้วเขาจะส่งให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ได้โอเค ผมสอนให้ไหม ไหนสอนเขาเลย คือถ้าผมเป็นคนที่อยู่ตรงเนี้ยผมตอบเลยว่าเลิฟสะกดด้วย K E N G เอ้ย แค่นี้เฉียบไวรัลล้านวิว2 ล้านวิวเพจฟังพี่ไว้น้องชื่อผู้กองทานใส ถ้าน้องกิ้งยังฝึกฝนแบบนี้ พี่ว่าวันหนึ่งกิ้งไปได้ดี เหมือนเราให้ ทัน แล้ว ที เราให้แล้วนะโอเคครับขอบคุณครับแซวต่อไป พูดเล่นแซวเล่นน่ารักแล้ว เบฟถามน้องปิงว่า ราคาทองลงคิดอย่างไร ป้าพี่เบฟ ถ้าราคาทองลงอยู่คิดอย่างไร นั่นปิงว่าไม่ว่าราคาทองจะขึ้นจะลง ถ้าเราได้มีหวานใจเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับร้านทองอันนี้คือ ครับ ถูกต้องเลย แนะนำเจนซี
บางทีไม่อยากทำงานหนักหรือทำงานหนักแต่เงินไม่ดีหรืออะไรลองมีหวานใจเป็นเจ้าของร้านทองเลยน้ำปิงก็แอบคิดเหมือนกันในใจว่าช่วงนี้ยังไงดีไม่ไงทองก็ยังอยู่ความรักที่เรามีให้แกก็ยังอยู่นะพี่เบฟถามยากเหลือเกิน ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับโอเคระหว่างนี้ให้เราเขียนคำถามเพื่อได้ครับรอบต่อไปครับเขียนคำถามแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้พี่ด้วยนะครับโอเคครับเราได้มาแล้วนะครับกับคำถามของเก่งน้ำปิงโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง2คนมากๆที่อุตส่าห์สละเวลามารู้เลยว่าไปหาคิวยากมากขอบคุณมากเลยครับพี่ต่อดีใจอยากเจอ2คนดีใจกันอีกจริงๆเลยครับน้ำปิงแกล้งเก่งนะคนอย่าซีเรียสนะชิวมากคนไหนฝากแบบฝากแฟนๆหน่อยก่อนจะกลับไปแบบมีอะไรฝากเขาหน่อยไหมฝากผลงานหรือฝากอะไรจากนี้ได้เลยครับครับผมก็เดี๋ยวจะมีคิมจิราเดอะคอนเสิร์ตนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแน่นอนครับแล้วก็ฝากติดตามเข็มจิราสเปเชียล EP ที่จะมาในปีหน้าด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดูของเก่านะครับดูสิ่งที่มีอยู่กับเข็มจิราซีซั่น1ซีซั่นออริจินอลของเราเนี่ยไปก่อนนะครับได้ทางiQIYIนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเก่งน้ำปิงแล้วก็ดูมันดีด้วยครับนี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมติด #podcast เก่งน้ำปิงด้วยนะครับผมยังไงก็มีโอกาสเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจที่เจอทุกคน